วัสดีค่ะยินดีต้อนรับกับสู่ Edu Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่กับติ้วเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องของ Carbon Border Adjustment Mechanism ค่ะเตือนผู้ส่งออกรับมือมาตรฐานคาร์บอนของสหรัฐและ EU Carbon Border Adjustment Mechanism จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกประเทศต่างมีเป้าหมายจะช่วยกันลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อทำให้อุณหภูมิของโลกไม่เพิ่มขึ้นเกิน 1.5 ถึง 2 องศาเซลเซียสภายในศตวรรษนี้และในปี 2050 ต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือที่เรียกว่า Net Zero ในเดือนกรกฎาคม 2021 ที่ผ่านมาคณะกรรมการยุโรปหรือ European Commission จึงมีแผนการทำงานเพื่อสนับสนุนเป้าหมายดังกล่าวและเกิดเป็น European Green Deal หรือมาตรการลดคาร์บอนไดออกไซด์ลง55%ในปี 2030 หรือ Fit for 55 Package ซึ่งเป็นร่างกฎหมายเพื่อรองรับมาตรการต่างๆ เช่น การปรับปรุงการซื้อขายและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การส่งเสริมการคมนาคมสีเขียวทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศ การกำหนดอัตราภาษีธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การกำหนดสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทน และการตั้งเป้าหมายการดูดซับก๊าซเรือนกระจก และการออกมาตรการ CBAM หรือ Carbon Border Adjustment Mechanism มาตรการการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรปที่จะเป็นหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ Carbon Border Adjustment Mechanism แบบที่เข้าใจง่ายที่สุดนะคะก็คือการกำหนดราคาสินค้านำเข้าบางประเภทเพื่อป้องกันการนำเข้าสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเข้ามาในกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปถ้านำเข้าสหรัฐจะเป็น CCA Clean Competition Act CBAM หรือมาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรปซึ่งมาตรการนี้มีการปรับราคาสินค้านำเข้าบางประเภทเพื่อป้องกันการนำเข้าสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงเข้ามาในกลุ่มประเทศสมาชิก EU และป้องกันธุรกิจภายในกลุ่มประเทศสมาชิก EU ที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเพราะต้องปฏิบัติตามมาตรการ European Green Deal เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ทำให้การแข่งขันเป็นธรรมเมื่อเทียบกับสินค้านำเข้าจากประเทศที่ 3 นอก EU ที่ราคาสินค้าถูกกว่าเพราะการผลิตไม่มีต้นทุนการลดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ดังนั้นผู้ประกอบการไทยที่ส่งออกสินค้าเข้าไปในกลุ่มประเทศสมาชิก EU ต้องถูกใช้มาตรการ European Green Deal เช่นเดียวกันซึ่งยังอยู่ระหว่างการยกร่างกฎหมายกำหนดมาตรการจัดเก็บภาษีการปล่อยคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกกับสินค้าที่กระบวนการผลิตส่งผลให้เกิดการปล่อยคาร์บอนในปริมาณสูงด้านสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐได้เสนอร่างกฎหมาย Clean Competition Act หรือ CCA นะคะตั้งเป้าเก็บภาษีคาร์บอนกับสินค้าที่กระบวนการผลิตมีการปล่อยคาร์บอนปริมาณสูงโดยเสนอให้ผู้ผลิตของสหรัฐและผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศจะต้องเสียภาษีคาร์บอน55เหรียญสหรัฐต่อการปล่อยคาร์บอน1ตันหากกระบวนการผลิตสินค้ามีการปล่อยคาร์บอนเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดโดยจะบังคับกับสินค้าอาทิเชื้อเพลิงฟอสซิลผลิตภัณฑ์การกลั่นปิโตรเลียมปิโตรเคมี ปุ๋ยไฮโดรเจนกรดอะดิพิกซีเมนต์เหล็กและเหล็กกล้าอลูมิเนียมกระจกเยื่อกระดาษและกระดาษรวมทั้งเอทานอลซึ่งจะเริ่มบังคับใช้ในปี 2567 และภายในปี 2569 จะขยายให้ครอบคลุมสินค้าสำเร็จรูปที่มีสินค้าข้างต้นเป็นส่วนประกอบในการผลิตเมื่อเปรียบเทียบร่างกฎหมาย CCA ของสหรัฐกับมาตรการ CBAM ของสหภาพยุโรปพบว่าทั้งสองมาตรการมีเป้าหมายเดียวกันในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่มีส่วนที่แตกต่างกันอาทิเช่นมาตรการ CBAM จะใช้บังคับกับสินค้านำเข้าเท่านั้นและจะเก็บภาษีคาร์บอนที่เกิดขึ้นทั้งหมดส่วนร่างกฎหมาย CCA จะใช้บังคับกับสินค้าที่ผลิตภายในประเทศและสินค้านำเข้าและจะเก็บภาษีคาร์บอนเฉพาะส่วนที่เกินกว่ากำหนดเท่านั้นการปรับใช้คาร์บอนฟุตพริ้นท์ของผลิตภัณฑ์ไทยกับมาตรการ CBAM องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรือ TGO จะพัฒนาระบบการรายงานในระบบ Embedded Emission ซึ่งเน้นการวัดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเฉพาะในกระบวนการผลิตทั้งทางตรงและทางอ้อมให้สอดคล้องกับมาตรการ CBAM เพราะหากในประเทศไทยมีกระบวนการ CBAM Certificates ของตนเองผู้ส่งออกไทยจะสามารถเสียค่าคาร์บอนที่ต้นทางหรือในประเทศไทยแทนการที่ต้องไปเสียให้ต่างประเทศปัจจุบันประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยเตรียมบังคับใช้มาตรการเก็บภาษีคาร์บอนเพิ่มขึ้นโดยจะส่งผลต่อไทยซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นผู้ผลิตสินค้าไทยควรเตรียมความพร้อมรับมือกับมาตรการดังกล่าวโดยเร่งปรับกระบวนการผลิตลดการปล่อยคาร์บอนตลอดห่วงโซ่อุปทานและจัดเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยคาร์บอนเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการส่งออกนั่นเองค่ะ
ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ